ครับก็จะมาพูดในบทที่1นะครับบทที่1ก็จะพูดถึงเรื่องอินเทอร์เน็ตในทุกสิ่งนะครับคำย่อแล้วเราจะชอบใช้คำว่า IoT นะครับสังเกตดูตัว O จะเป็นตัวเล็กนั่นย่อมาจากก็คือเอามาจากคำว่า off นะครับจากนั้นเราก็จะเอาข้อมูลเซ็นเซอร์เนี่ยมาทำการเชื่อมโยงกับเครือข่ายนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า Big Data นั่นเองแล้วเราจะเอา Big Data เนี่ยมาทำการประมวลผลเพื่อที่จะเอาข้อมูลสารสนเทศนะครับมาใช้ในธุรกิจหลายๆตัวหรือแม้กระทั่งส่วนของการบริหารจัดการที่เป็นประโยชน์อย่างอื่นอย่างเช่นการบริหารจัดการของโรงพยาบาลนะครับหรือว่าจัดการเกี่ยวเรื่องในฟาร์มจนสุดท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาระบบของ IoT เนี่ยเข้าไปใช้งานถามว่าเด็กๆสมัยนี้เขาเรียน IoT ถึงระดับไหนถ้าในระดับที่ผมเข้าใจนะก็คือพวกหลักสูตร STEM ครับเขามีการนำไปใช้เกี่ยวกับเรื่องการเขียนโปรแกรมด้วย Arduino เนี่ยแหละครับในการที่จะควบคุมหุ่นยนต์เดินตามเส้นอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งหลักสูตรพวกนี้มันจะต่อยอดทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยสามารถที่จะพัฒนา Internet of Things ได้ตั้งแต่ยังเด็กๆเลยเนี่ยครับผมคราวนี้เรามาดูหัวข้อคอร์สซิลิบัสของเรากันครับในหัวข้อแรกผมก็จะแนะนำว่า Internet of Things เนี่ยมันคืออะไรนะครับบทต่อไปก็คือบทที่2ก็จะเล่าเรื่องของการเอาไปประยุกต์ใช้ในของ Smart City หรือเมืองอัจฉริยะนั่นเองนะครับหัวข้อที่3หรือว่าบทที่3เนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่อง Smart Healthcare นะครับหรือว่าการจัดการ IoT ในโรงพยาบาลนะครับบทที่4เราก็จะนำไปใช้กับเรื่อง Smart Farm นั่นเองหรือเราจะเรียกว่า Smart Agriculture นะครับก็คือจักรกลการเกษตรทำไงให้มันอัจฉริยะนั่นเองบทที่5ก็จะพูดถึงเรื่องการเอาไปใช้ในโรงงานหรือเราจะเรียกว่า Factory 4.0 นะครับในบทที่6ก็จะพูดถึงเรื่อง IoT Development แบบ Introduction ซึ่งเราจะเกริ่นนำนะครับในส่วนบทที่7ก็จะพูดถึงเรื่อง IoT Hardware Development ก็จะแนะนำเรื่องบอร์ดต่างๆที่เราจะใช้ในการพัฒนาระบบนะครับบทที่8ก็จะแนะนำเรื่อง IoT Software Development ก็จะมีเรื่องวิธีการดึงข้อมูลทำยังไงให้มันขึ้นบอร์ดได้เนี่ยนะครับบทที่9ก็จะเป็นเรื่องระบบ Cloud Computing of IoT นะครับก็จะเป็นเรื่องการทำระบบ Cloud นะครับบทที่10ก็จะเป็นเรื่อง IoT Protocol เป็นเรื่องโปรโตคอลเนี่ยมันเป็นเรื่องข้อตกลงในการส่งข้อมูลว่าใครส่งอะไรให้ใครนะครับเรามาพูดบทที่1กันนะครับก็จากภาพจะเห็นว่าผมยืนสอนอยู่ในสิ่งที่สอนอยู่เนี่ยก็จะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอยู่ข้างหน้าด้วยแต่ไม่ใช่สอนเรื่องการบัดกรีหรือสอนในเรื่องการเขียนโปรแกรมอะไรอย่างเดียวแต่เป็นการควบคู่ผสมผสานในการเขียนโปรแกรมแล้วก็ต่อวงจรนะครับอันนี้ก็จะเล่าของคอนเซปต์ให้ฟังนะครับทุกๆบทเนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องคอนเซปต์ของแต่ละบทให้ฟังนะครับในบทของเรื่อง Internet of Things Concept เนี่ยผมก็เล่าให้ฟังว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีอุปกรณ์ทำยังไงที่ให้อุปกรณ์เนี่ยมันคุยกันได้แต่ถามว่าตอนนี้มันมีคนเข้าใจกันผิดว่า Internet of Things เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนเพราะสมาร์ทโฟนมันเล่นอินเทอร์เน็ตได้ซึ่งมันไม่ใช่นะครับInternet of Things เนี่ยมันแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตอยู่ในตัวอย่างเช่นตอนนี้มีกล้องถ่ายรูปที่เป็นกล้องถ่ายรูปแบบราคาแพงๆนะฮะซึ่งตัวเนี้ยถามว่ามันติด Internet of Things ได้ไหมติดได้นะครับเพราะว่ามันมีไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่ข้างในตัวมันหรือแม้กระทั่งส่วนของรถอัจฉริยะพวกนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์จะมีไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่ข้างในซึ่งเราสามารถเขียนโปรแกรมเข้าไปข้างในแล้วให้มันเชื่อมกับอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นยุคของ Internet of Things นะครับยุคแรกก็จะเรียกยุคที่เป็น ARPANET ก็จะเป็นของกระทรวงกลาโหมเขาจัดทำนะครับเพื่อที่จะเชื่อมโยงข้อมูล
ยุคนั้นจำได้เขาแข่งกับดาวเทียมสปุตนิกของรัสเซียนะฮะซึ่งตอนนั้นก็จะเป็นของ การต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยเพื่อให้กองทัพเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารได้นะครับในยุคต่อมาก็เป็น Internet of Greek กรีกในความหมายก็คือเขาเป็นกลุ่มพวกคนเชี่ยวชาญที่เก่งด้านคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้นะฮะต่อมาก็เข้าสู่ยุค Internet of Mass ก็คือเป็นยุคที่ใครๆก็เล่นอินเทอร์เน็ตกันก็คือมันล้ำมากเลย World Wide Web เนี่ยนะครับเห็นไหมครับในภาพบนจะเขียนไว้ว่าจะเป็นยุคของ Facebook ยุคของ YouTube ยุคของ Twitter พวกนั้นมันจะรันอยู่บน World Wide Web ต่อมาก็เข้าสู่ยุคของโมบายอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่เนี่ยไม่ใช่ยุคของพวกที่เป็น Java นะครับโมบายอินเทอร์เน็ตในความหมายเนี่ยก็คือเป็นยุคของพวกที่ใช้ระบบสมาร์ทโฟนนั่นเองเห็นไหมครับจะมีแอปโผล่ขึ้นมาแล้วจะเป็นพวก Blink พวก Instagram นะครับในยุคต่อมาก็จะเป็นยุคของ Internet of Things ในส่วนของที่ผมจะทำการเล่าแล้วก็บรรยายให้ฟังนะครับผมอันนี้เป็นการเปรียบเทียบสิ่งที่เรียกว่า M2M กับ IoT นะครับ M2M มันย่อมาจากคำว่า Machine to Machine Communication นะครับส่วน IoT ก็คือ Internet of Things นั่นเองอิงเข้ามาคำว่า IoT เนี่ยเขาเขียนไม่ถูกตัว O ต้องเป็นตัวเล็กนะฮะจากภาพเรามาดู M2M กัน M2M จะเป็นเรื่องการสื่อสารระหว่าง Machine to Machine ก็คือเขานึกภาพเล่นๆว่าเป็นเครื่องยกหรือเครื่องบดอะไรอย่างนี้เราจะเรียกเขาว่า Machine นะครับ Machine ในที่นี้เขาจะทำการสื่อสารก็คือคุยกันกับอะไรครับเขาคุยกับคอมพิวเตอร์นึกภาพง่ายๆ Machine to Machine อยู่ตรงไหนเขาอยู่ในโรงงานนะครับจากนั้นเขาก็มีเรื่องส่วนของการ maintenance ก็คือการบำรุงรักษานี่แหละ point to point ก็คือจากจุดสู่จุดอย่างเช่นหน้าโรงงานไปหลังโรงงานอะไรเงี้ยนะฮะ support and update ความหมายของเขาก็คือเขาต้องมีคนมาคอยดูแลรักษาบำรุงอย่างเช่นซอฟต์แวร์มันเริ่มเก่าหรืออะไรอย่างนี้เขาต้องเอาแฟลชไดรฟ์หรืออะไรมาเสียบอัปเดตนะฮะต่อมาในส่วนของคำว่า hardware base ก็คือทุกสิ่งเขาจะอิงในส่วนของฮาร์ดแวร์ความหมายก็คือเน้นส่วนของอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นั่นเองครับต่อมาเรามาดูส่วนของ Internet of Things กันครับ Internet of Things นิยามเขาจะเน้นในส่วนของติงก็คืออุปกรณ์มันต่างกับ Machine อย่างไรอุปกรณ์นี้มันก็เป็นได้ทุกอย่างแม้กระทั่งปลั๊กที่อยู่ในบ้านเราเป็นจัดเป็นติงได้ติงสามารถเชื่อมต่อเซ็นเซอร์ได้อย่างเช่นแอร์ทุกวันนี้ที่มันอยู่บ้านเรามันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ในตัวนะครับมันก็จะบอกเลยว่าตอนนี้ในห้องนี้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วมันก็จะโชว์ที่หน้าของแอร์เนี่ยว่าอย่างเช่นตอนนี้อุณหภูมิ22องศานะครับ Integration System ในส่วนนี้เขาหมายก็คืออะไรเขามีระบบอยู่ในติงของเขานะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องคลาวว่าความหมายของเขาก็คือเขาสามารถสื่อสารเนี่ยขึ้นผ่านบนระบบคลาวซึ่งผมจะไปพูดในบทหลังๆให้ฟังนะครับ Big Data คืออะไรสิ่งที่เราได้จาก Internet of Things เนี่ยเราสามารถที่จะเก็บจะเรียกเขาว่า Data Logger เนี่ยเมื่อเก็บเป็นข้อมูลจำนวนมหาศาลเราจะเรียกเขาว่า Big Data เราจะเอา Big Data เนี่ยครับมาทำการอะไรมาทำการประมวลผลเพื่อที่จะขอ information อะไรบางอย่างนะครับอย่างเช่นคนเดินผ่านถนนตรงเนี้ยมีคนผ่านประมาณ10คนทุกๆวันจะมีคนผ่าน10คนคราวนี้เกิดวันดีคืนดีวันนี้ทำไมไม่มีคนผ่านเขาก็เลยอยากรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นถนนปิดหรืออะไรอย่างนี้นะครับมันทำให้เราได้ทราบข้อมูลใน Big Data ต่อมา Software Base คืออะไรคือทุกสิ่งก็จะอิงในส่วนของซอฟต์แวร์นะฮะก็คือเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเข้าไปในอุปกรณ์ติงเนี่ยแล้วทำการที่จะเขียนให้มันทำงานตามที่เราต้องการได้นะครับในภาพนี้นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Internet of Things เขาว่าทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงกันได้นะฮะอย่างเช่นเครื่องบินไปเกี่ยวอะไรกับหลอดไฟ
เคยเห็นสนามบินที่มันบินขึ้นแล้วก็หลอดไฟเนี่ยมันก็ค่อยๆติดตามรันเวย์มันก็คิดได้หลายอย่างอย่างเช่นมันอาจจะมีเซ็นเซอร์ไหมที่รับค่าว่าเครื่องบินเนี่ยมันบินถึงลัติจูดนี้ลองติจูดนี้นะครับแล้วให้หลอดไฟเนี่ยค่อยๆติดไม่ใช่มีคนมาไล่เปิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตู้เสื้อผ้าสามารถเป็นอินเทอร์เน็ตออฟติงได้ไหมเป็นได้ครับในกรณีที่เสื้อผ้าเราสมมุติว่าเราอยากได้เสื้อผ้าสีแดงเราให้ตู้เสื้อผ้าเนี่ยนับเสื้อผ้าเราตัวไหนที่มันเป็นสีแดงได้บ้างมันก็จะรายงานเราออกมาทำให้เราสามารถที่จะรู้ข้อมูลว่าในตอนนี้ในตู้เสื้อผ้าเรามีสีอะไรบ้างแล้วเราก็ไปเดินซื้อมาใหม่สมมุติมีเสื้อสีแดงอยู่5ตัวแล้วจะคราวนี้เราก็นึกจำไม่ได้ว่ามีกี่ตัวเราต้องการตัวสีขาวบ้างเราก็ซื้อสีขาวไม่ซื้อสีแดงละเพราะว่าสีแดงมีเยอะแล้วนะครับส่วนนี้เราจะเรียกเขาว่าติงนะครับติงคืออะไรติงก็คือเราเขียนโปรแกรม embedded device เนี่ยสิ่งที่เขียนโปรแกรมมันก็จะมี2แบบจากภาพนะครับสังเกตดูจะมีรูปเหมือนผล Raspberry ตัวนี้เขาเรียกว่า Raspberry Pi นะครับในโมเดลนี้จะเป็นโมเดล Zero คือบอร์ดเล็กสังเกตดูว่าขนาดมันเล็กมากนิดเดียวเองนะฮะแล้วทำไมมันต่อออกจอได้นั่นแหละครับมันมีโปรเซสเซอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะฮะตัวนี้ราคาก็จะแพงกว่าอีกตัวหนึ่งที่จะพูดถึงนะครับอีกตัวหนึ่งที่พูดถึงบอร์ดข้างๆที่สีฟ้านะครับเขาชื่อบอร์ด Arduino นะครับก็จะเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้ประสิทธิภาพก็จะต่ำกว่าแล้วก็ราคาก็จะต่ำกว่าเช่นกันเขาก็จะเขียนโปรแกรมเนี่ยใส่เข้าไปในตัวของมันแต่มันไม่สามารถที่จะออกหน้าจออะไรได้สวยงามเหมือนกับตัว Raspberry Pi นะครับแต่ว่ามันเหมาะมากในการที่จะพัฒนาเป็นติงนะครับส่วนมากคนก็จะใช้ Raspberry Pi ในการทำเป็นเกตเวย์หรือว่าการตัวโบรกเกอร์รับข้อมูลเดี๋ยวโบรกเกอร์คืออะไรเรามาดูในบทท้ายๆนะครับที่ผมจะพูดต่อไปครับเป็นเรื่อง connecting ก็จะเป็นเรื่องการที่เราใช้ในการเชื่อมต่อกับพวก embedded device นะครับแบบแรกเราจะเรียกเขาว่าเป็นแบบไร้สายนะครับขอโทษครับพูดผิดเป็นแบบแรกเราจะเรียกเขาว่าแบบใช้สายก็คือเป็นแบบสายแลนนะครับหรือว่าเป็นสาย Modbus ที่เราจะเรียกเขาว่า RS485 หรือว่าจะเป็นสายแบบ USB ก็จะเป็น RS232 จริงๆมันเป็น USB แบบ Virtual เนาะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบไร้สายนะครับไร้สายอย่างเช่นเทคโนโลยี 6B Wi-Fi 3G 4G Bluetooth RF นี่ก็คือเป็นพวกคลื่นสัญญาณเสาอากาศนะฮะสัญญาณพูดผิดครับ RF จะเป็นคลื่นสัญญาณวิทยุนะฮะ LoRa NB-IoT พวกนี้ก็จัดเป็นของทันสมัยตอนนี้ที่อย่างเช่นของ AS กับ True เขาก็ออก NB-IoT มาแล้วส่วน LoRa ก็จะเป็นของ Cat Telecom นะครับต่อไปครับเป็นส่วนของการ monitoring ก็คือการแสดงผลนะครับในภาพนี้เขาทำการแสดงว่าตอนเนี้ยข้อมูลสมมุติมันอยู่ที่บ้านผมว่าติงมันใช้วัดว่าอุณหภูมิความชื้นค่าความกดอากาศหรือว่าค่าความเข้มของแสงเนี่ยมันเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะรู้ได้ทุกที่จากทุกที่เลยครับผมต่อไปในส่วนของการเป็นต้นทางนำข้อมูลนะครับหรือเราจะเรียกเขาว่า data source อย่างเช่นเป็นการ tracking ปริมาณการใช้ไฟฟ้าในแต่ละวันนะครับว่าตอนนี้ ผมก็ยกเคสซีนาริโอให้ฟังว่าเนี่ยไม่ได้อยู่บ้าน 3-4 วันแต่ค่าไฟทำไมมันพุ่งปรากฏว่าเช็คดูแล้วรู้ว่า2วันเนี่ยเราไม่อยู่บ้านเนี่ยข้างบ้านแอบมาพ่วงไฟทำให้เราต้องเสียค่าไฟเกินจริงนะครับในส่วนของการสรุปนะครับก็คือ Internet of Things เนี่ยมันคือระบบเครือข่ายเนี่ยที่ควบคุมกับพวกติงเนี่ยแล้วก็เอาผลที่ได้เนี่ยมาทำการ
ส่งข้อมูลไปกลายเป็น Big Data นะครับแล้วก็สามารถทำให้เราได้รับการสนับสนุนการตัดสินใจนะครับ Internet of Things ประกอบไปด้วยนะครับก็คือ1มีเซนเซอร์มีติงนั่นเองนะครับ2มีการเชื่อมต่อ3ก็จะมีเรื่องการมอนิเตอร์แล้วก็การคอนโทรลนะครับส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องการนำ Big Data เนี่ยมาเป็นต้นทางพูดผิดครับส่วนสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของการนำซอสของ Big Data นะครับก็คือทำให้มันมีข้อมูลมหาศาลเพื่อที่จะไปประมวลผลนั่นเองครับ